คลิปนี้เป็นคลิปที่3ของซีรีส์ชุดครอบครัวนายไอจะมาเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาครอบครัวเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เมียน้อยฟ้องเรียกค่าเสียหายอ้างว่าถูกผัวหลอกว่าเป็นโสดได้เลิกกับเมียแล้วจึงยอมแต่งงานด้วยโดยจัดงานแต่งซะใหญ่โตแต่มารู้ทีหลังว่าตัวเองกลายเป็นเมียน้อยจึงต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายเลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรคำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่างให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาและผลที่เกิดขึ้นแล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงของแต่ละท่านของแต่ละกรณีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนายไอเป็นเพียงครูกฎหมายนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายหรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช.ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาลเพื่อนๆสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัดที่เพื่อนๆสะดวกเลยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใดในกทม.ก็มีเหมือนกันนะครับทุกสำนักงานที่เพื่อนๆสะดวกแต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนๆไปขอคำปรึกษานั้นไม่มีอัยการสคช.พนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับบริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับและหากเพื่อนๆอยากให้นำเรื่องกฎหมายอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับก่อนไปกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเปิดแฟ้มเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อปี 2529 ตอนที่นายปรีชาซึ่งรับราชการเป็นนายทหารชั้นประทวนจบใหม่มีคนรักคนหนึ่งชื่อนางสาวแอนทั้งคู่ได้อยู่กินและจดทะเบียนสมรสกันในสมัยนั้นระบบจดทะเบียนครอบครัวยังไม่เป็นระบบคอมพิวเตอร์เหมือนอย่างปัจจุบันการจดทะเบียนสมรสจึงเป็นระบบจัดทำด้วยเอกสารการขอคัดทะเบียนราษฎร์การทำบัตรประชาชนการจดทะเบียนสมรสการจดทะเบียนหย่าหรือกิจการอื่นๆจึงถูกบันทึกด้วยเอกสารทั้งสิ้นและต้องไปดำเนินการที่อำเภอซึ่งเป็นสำนักทะเบียนนายปรีชาเมื่อรับราชการทหารจึงไม่ค่อยได้อยู่บ้านเพราะต้องย้ายไปรับราชการประจำที่ต่างจังหวัดหลายที่ทั้งสองคนผัวเมียอยู่กินกันได้10 ปีก็มีเรื่องผิดใจกันจึงได้เลิกร้างกันไปโดยต่างคนต่างแยกกันอยู่ไม่ได้ไปมาหาสู่กันแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าพอนานเข้าต่างคนต่างก็ไปมีคนรักใหม่จนลืมไปเลยว่ายังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันนายปรีชามีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพตามลำดับจนได้รับพระราชทานยศเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรพอปี 2553 นายปรีชาซึ่งครองตัวเป็นโสดได้พบรักใหม่กับนางสาวมาลีหญิงสาวที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันต่อมานายปรีชากับนางสาวมาลีจึงตัดสินใจมาอยู่กินด้วยกันจนมีลูก2 คนพอกลางปี 2555 นายปรีชาได้จัดงานแต่งงานอย่างเป็นทางการแล้วพากันย้ายมาอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ที่นายปรีชาได้ซื้อไว้หลังหนึ่งเพื่อใช้เป็นเรือนหอด้วยความที่นายปรีชาเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรและต้องการให้นางสาวมาลีมีหน้ามีตาในสังคมทั้ง2 คนจึงตัดสินใจขอรับพระราชทานสมรสและได้เข้ารับพระราชทานสมรสเมื่อปลายปี 2555 แล้วในวันรุ่งขึ้นได้จัดงานฉลองสมรสกันโดยจัดงานใหญ่โตมีคนมาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากแต่แล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อเพื่อนร่วมงานผู้หวังดีแต่ประสงค์ร้ายได้มาบอกเล่าให้นางสาวมาลีรู้ว่านายปรีชามีเมียอยู่แล้วนายปรีชากับนางสาวมาลีจึงมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยๆจนในที่สุดนางสาวมาลีจึงไล่นายปรีชาให้ออกไปจากบ้านทาวน์เฮาส์หลังนั้นหลังจากนั้นนางสาวมาลีได้พยายามรวบรวมพยานหลักฐานและได้ยื่นฟ้องนายปรีชาเพื่อเรียกค่าเสียหายฐานละเมิดโดยอ้างในคำฟ้องว่านายปรีชาจำเลยทำให้นางสาวมาลีโจทก์ได้รับความเดือดร้อนเสียหายต่อชื่อเสียง
เกียรติคุณถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงานและถูกดูหมิ่นเหยียดหยามคดีนี้สู้กันมาถึง3 ศาลโดยศาลชั้นต้นและศาลชั้นอุทธรณ์พิพากษาให้นายปรีชาแพ้คดีในที่สุดวันตัดสินชะตาก็มาถึงศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้คู่ความฟังศาลฎีกาตัดสินโดยย่อว่าจำเลยไม่ได้หลอกลวงโจทก์ให้แต่งงานแต่โจทก์สมัครใจยินยอมแต่งงานกับจำเลยการแต่งงานและจัดงานฉลองสมรสเกิดจากความสมัครใจของโจทก์เป็นการยอมรับผลเสียหายที่จะเกิดขึ้นแก่ตนเองตามกฎหมายถือไม่ได้ว่าโจทก์ได้รับความเสียหายโจทก์ฟ้องจำเลยให้รับผิดชำระค่าเสียหายแก่โจทก์ไม่ได้จำเลยไม่ได้กระทำละเมิดและไม่จำต้องชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนแก่โจทก์ฟังแล้วยังไม่เข้าใจงงครับงงที่นี้เรามาดูกันสิว่าศาลฎีกาตัดสินคดีนี้ว่าอย่างไรเราแยกแยะประเด็นได้เป็นข้อดังนี้ข้อที่ 1นางสาวมาลีโจทก์ยื่นฟ้องนายปรีชาจำเลยเมื่อปลายปี 2556 โจทก์กล่าวอ้างในคำฟ้องว่าเมื่อกลางปี 2553 นางสาวมาลีโจทก์ได้รู้จักนายปรีชาจำเลยและต่อมาได้คบหากันในฐานะคู่รักนางสาวมาลีโจทก์อ้างในคำฟ้องก่อนมาอยู่กินด้วยกันว่านายปรีชาบอกว่าไม่เคยมีคู่รักและภริยามาก่อนทำให้โจทก์จึงหลงเชื่อข้อที่ 2ต่อมาปลายเดือนพฤษภาคม 2555 นางสาวมาลีกับนายปรีชาจำเลยได้จัดงานแต่งงานกันต่อมานายปรีชาจำเลยได้ขอสมรสพระราชทานพอปลายเดือนพฤศจิกายน 2555 นายปรีชาจำเลยได้รับพระราชทานสมรสและได้จัดงานฉลองสมรสพระราชทานเมื่อกลางเดือนธันวาคม 2555 ข้อที่ 3ต่อมาภายหลังจากงานฉลองสมรสแล้วได้มีผู้แจ้งว่านายปรีชาจำเลยเคยมีภริยามาก่อนโจทก์ไม่เชื่อว่าเป็นความจริงจึงได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วเมื่อปลายตุลาคม 2556 โจทก์ได้ขอตรวจสอบข้อมูลทะเบียนครอบครัวซึ่งให้บริการด้วยระบบคอมพิวเตอร์พบว่านายปรีชาจำเลยได้จดทะเบียนสมรสกับนางสาวแอนสำนักงานเขตดุสิตเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2529 เมื่อ 27 ปีมาแล้วซึ่งในเวลาที่นางสาวมาลีโจทก์ได้ยื่นฟ้องนายปรีชาจำเลยเป็นคดีนี้นายปรีชาจำเลยก็ยังไม่ได้จดทะเบียนอย่าขาดจากนางสาวแอนแต่อย่างใดข้อที่ 4นางสาวมาลีโจทก์อ้างว่าการกระทำของนายปรีชาจำเลยทำให้โจทก์ได้รับความเดือดร้อนทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติคุณทำให้โจทก์ถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงานและทำให้โจทก์ได้รับการถูกดูหมิ่นเหยียดหยามอันเป็นมูลละเมิดข้อที่ 5นางสาวมาลีโจทก์จึงขอให้ศาลพิพากษาบังคับให้นายปรีชาจำเลยชำระเงินค่าเสียหายจำนวน3 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยอัตรา7.5%ต่อปีนับถัดจากวันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จแก่นางสาวมาลีโจทก์นายไอขออธิบายตรงนี้ก่อนครับเรื่องนี้นางสาวมาลีโจทก์ไม่ได้ฟ้องหย่านายปรีชาจำเลยนะครับเพราะทั้งคู่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่เป็นเรื่องที่นางสาวมาลีฟ้องว่านายปรีชาจำเลยกระทำละเมิดต่อตัวเองคำว่าละเมิดเป็นภาษากฎหมายครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 ซึ่งบัญญัติว่ามาตรา 420 ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนเพื่อการนั้นเรามาดูกันทีละคำครับกฎหมายใช้คำว่าผู้ใดจงใจซึ่งก็คือตั้งใจทำโดยเจตนากระทำหรือจงใจกระทำนั่นแหละครับและคำว่าหรือผู้ใดประมาทเลินเล่อแล้วคำว่าประมาทเลินเล่อนั่นมันเป็นยังไงคำว่าประมาทเลินเล่อในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไม่ได้บัญญัติไว้ครับเราก็เลยต้องไปดูที่ประมวลกฎหมายอาญากันในประมวลกฎหมายอาญาก็ไม่ได้ให้คำจำกัดความไว้ตรงๆเหมือนกันครับแต่ได้บัญญัติไว้ในมาตรา 59 วรรค 4ซึ่งบัญญัติคำว่ากระทำโดยประมาทได้แก่กระทำความผิดมิใช่โดยเจตนาแต่กระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยและพฤติการและผู้กระทำอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่เราพอจะอธิบายจากคำว่ากระทำโดยประมาทได้แก่กระทำความผิดที่ไม่ใช่การกระทำโดยเจตนาก็คือไม่ได้ตั้งใจทำให้เกิดเหตุขึ้นไม่ได้มีเจตนากระท
หรือไม่ได้จงใจกระทำนั่นแหละครับซึ่งเป็นเรื่องตรงข้ามกับคำว่าจงใจหรือโดยเจตนาครับแต่เป็นการกระทำที่ปราศจากความระมัดระวังหรือก็คือไม่ได้ใช้ความระมัดระวังซึ่งในภาวะเช่นนั้นหรือในสภาพอย่างนั้นคนกระทำก็น่าจะต้องมีความระมัดระวังกันบ้างล่ะและคนกระทำอาจใช้ความระมัดระวังได้ด้วยแต่ก็ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังให้เพียงพอส่วนคำว่าเลินเล่อก็เป็นเหมือนกันครับกฎหมายไม่ได้ให้คำจำกัดความไว้นายไอเลยไปตรวจดูจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2554 ให้ความหมายของคำว่าเลินเล่อไว้2 อย่างครับความหมายแรกเป็นคำกริยาครับให้ความหมายว่าขาดความระวังหรือไม่รอบคอบในสิ่งที่ควรกระทำเช่นเด็กคนนี้เลินเล่อทำกระเป๋าสตางค์หล่นหายโดยไม่รู้ตัวส่วนความหมายที่2เป็นคำวลีครับให้ความหมายว่าอาการที่ขาดความระวังหรือไม่รอบคอบในสิ่งที่ควรกระทำเช่นนายก็ทำงานเลินเล่อมีข้อผิดพลาดมากเพื่อนๆคงพอจะเข้าใจคำว่าประมาทเลินเล่อกันบ้างไม่มากก็น้อยแล้วนะครับทีนี้คำว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายกันนี้ชัดเจนเลยครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือนิติบุคคลกระทรวงทบวงกรมบริษัทห้างร้านหรือเป็นอย่างอื่นๆก็ได้จะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจหรือประมาทเลินเล่อก็ตามได้กระทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายขอย้ำนะครับต้องเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเท่านั้นนะแล้วผิดกฎหมายอะไรบ้างล่ะก็กฎหมายทุกชนิดทุกฉบับเลยครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่มีโทษทางอาญาที่ต้องติดคุกหรือต้องเสียค่าปรับหรือโทษทางแพ่งที่ต้องเสียเงินเสียทองหรือเสียสิทธิต่างๆก็ตามอันนี้เป็นเฉพาะโดยผิดกฎหมายเท่านั้นนะถ้าไม่เป็นการกระทำโดยผิดกฎหมายก็ไม่เป็นการทำละเมิดแล้วที่กระทำโดยผิดกฎหมายถึงขั้นไหนกันนะก็ทำให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตอันนี้คือทำให้เขาถึงตายไม่ว่าจะโดยเจตนาหรือประมาทเลินเล่อก็ตามหรือทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายแก่ร่างกายอันนี้ก็คือทำให้เขาได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยหรือบาดเจ็บสาหัสหรือต้องถึงกับพิการทุพพลภาพแขนขาขาดหรือต้องเสียสุขภาพอนามัยหรือต้องเสื่อมเสียต่อเสรีภาพอิสรภาพต้องถูกหน่วงเหนี่ยวถูกกักขังหรือทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายแก่ทรัพย์สินเช่นถูกรถชนเสียหายเข้าของเสียหายหรือทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายแก่สิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ว่าอย่างใดๆท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนเพื่อการทำละเมิดนั้นตามเรื่องของเรานางสาวมาลีอ้างว่าได้รับความเดือดร้อนเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติคุณถูกกลั่นแกล้งจากเพื่อนร่วมงานและถูกดูหมิ่นเหยียดหยามจากการที่นายปรีชาจำเลยหลอกลวงให้แต่งงานอันนี้นางสาวมาลีอ้างว่าตัวเองได้รับความเดือดร้อนต้องถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังซึ่งเป็นการกระทำความผิดทางอาญาอันเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา326ซึ่งบัญญัติว่ามาตรา326ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษจำคุกหรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นความผิดต่อส่วนตัวสามารถยอมความกันได้นะครับแล้วนายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปข้อที่6นายปรีชาจำเลยให้การต่อสู้คดีว่านายปรีชาไม่ได้หลอกลวงนางสาวมาลีโจทย์แต่อย่างใดโดยนางสาวมาลีโจทย์ทราบอยู่แล้วว่านายปรีชามีภริยามาแล้วและมีบุตรด้วยกันแต่จำเลยกับภริยาคนเก่าได้แยกกันอยู่โดยยังมิได้จดทะเบียนหย่าข้อที่7นายปรีชาจำเลยได้ให้การต่อไปว่าจำเลยได้ซื้อทรัพย์สินจำนวนหลายรายการให้แก่นางสาวมาลีโจทย์และยังได้มอบเงินสดให้แก่นางสาวมาลีเป็นจำนวนมากอีกด้วยนอกจากนี้ในการจัดงานแต่งงานจำเลยก็เป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายในการแต่งงานทั้งหมดภายหลังจำเลยไม่เคยร่วมหลับนอนกับนางสาวมาลีโจทย์ดังนั้นนางสาวมาลีโจทย์จึงไม่ได้รับความเสียหายข้อที่8นายปรีชาจำเลยให้การต่อไปอีกว่าทั้งโจทย์และจำเลยมีทัศนคติไม่ตรงกันอันเนื่องมาจากความประพฤติของนางสาวมาลีโจทย์ที่ไม่เหมาะสมเองโดยนางสาวมาลีโจทย์ได้นำสำเนาทะเบียนสมรสที่นายปรีชาจำเลยได้จดทะเบียนสมรสกับนางสาวแอนเมื่อปี 2529มาข่มขู่ว่าจะแจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายปรีชาจำเลยฐานแจ้งความเท็จ
และนางสาวมาลีโจทก์ได้เรียกร้องเงินจำนวน3 ล้านบาทแต่จำเลยไม่ยินยอมนางสาวมาลีโจทก์จึงได้มายื่นฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ขอให้ศาลพิพากษายกฟ้องข้อที่9ศาลชั้นต้นพิพากษาให้นายปรีชาจำเลยชำระเงินจำนวน2,500,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตรา7.5%ต่อปีนับถัดจากวันฟ้องวันที่12 ธันวาคม 2556เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่นางสาวมาลีโจทก์กับให้นายปรีชาจำเลยใช้ค่าราชธรรมเนียมและค่าทนายความแทนโจทก์ข้อที่10นายปรีชาจำเลยยื่นอุทธรณ์ศาลชั้นอุทธรณ์พิพากษายืนก็คือศาลชั้นอุทธรณ์มีคำพิพากษาตามที่ศาลชั้นต้นพิพากษานายปรีชาจำเลยไม่ยอมแพ้ยื่นฎีกาข้อที่11ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงที่คู่ความคือนางสาวมาลีโจทก์กับนายปรีชาจำเลยไม่โต้แย้งกันในชั้นฎีกานี้ข้อเท็จจริงรับฟังได้เป็นที่ยุติว่าเมื่อวันที่17 พฤศจิกายน 2529นายปรีชาจำเลยได้จดทะเบียนสมรสกับนางสาวแอนและเลิกร้างกันโดยไม่ได้จดทะเบียนหย่าตามสำเนาทะเบียนการสมรสพยานเอกสารที่นางสาวมาลีโจทก์นำสืบข้อที่12ในปี 2555นายปรีชาจำเลยได้ดำเนินการขอสมรสพระราชทานต่อมาวันที่29 พฤศจิกายน 2555นางสาวมาลีกับนายปรีชาได้รับพิธีสมรสพระราชทานและทั้งคู่ได้จัดงานฉลองสมรสพระราชทานเมื่อวันที่12 ธันวาคม 2555ตามสำเนาหนังสือการ์ดงานแต่งงานและอัลบั้มภาพถ่ายงานฉลองสมรสตามพยานเอกสารที่นางสาวมาลีโจทก์นำสืบข้อที่13ศาลเห็นว่าคดีมีประเด็นที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของนายปรีชาจำเลยว่านายปรีชาจำเลยกระทำละเมิดอันเป็นมูลเหตุที่ต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนแก่นางสาวมาลีโจทก์หรือไม่เพียงใดที่นายปรีชาจำเลยฎีกาว่านางสาวมาลีโจทก์รู้อยู่แล้วว่านายปรีชามีภริยาอยู่แล้วและยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันแต่นางสาวมาลีโจทก์สมัครใจเข้าพิธีแต่งงานกับนายปรีชาจำเลยเองนางสาวมาลีโจทก์จึงไม่ได้รับความเสียหายในระหว่างอยู่กินด้วยกันนางสาวมาลีโจทก์ได้รับทรัพย์สินจากจำเลยเป็นจำนวนมากแล้วข้อที่14ศาลเห็นว่าแม้นางสาวมาลีโจทก์จะเบิกความต่อศาลว่าภายหลังพิธีฉลองสมรสพระราชทานเพื่อนร่วมงานแจ้งแก่โจทก์ว่านายปรีชาจำเลยมีภริยาอยู่แล้วและยังไม่ได้หย่ากันนางสาวมาลีโจทก์แต่งงานกับนายปรีชาทำไมแต่โจทก์ไม่มีพยานหลักฐานใดๆมาแสดงเพื่อพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่ามีเหตุการณ์เป็นไปตามที่นางสาวมาลีโจทก์กล่าวอ้างดังกล่าวข้ออ้างต่อมาที่นางสาวมาลีโจทก์ได้เบิกความอ้างว่านางสาวมาลีได้สอบถามนายปรีชาจำเลยว่ายังคงมีภริยาที่จดทะเบียนสมรสกันอยู่หรือไม่โดยนายปรีชาจำเลยแจ้งว่าไม่มีแต่นางสาวมาลีก็ไม่ปักใจเชื่อและนางสาวมาลีก็ได้สอบถามจำเลยเรื่อยมาแต่จำเลยปฏิเสธและบ่ายเบี่ยงทุกครั้งโดยในบางครั้งนายปรีชาแจ้งโจทก์ว่าเคยมีภริยามาก่อนแต่อย่าขาดจากกันไปนานแล้วนางสาวมาลีจึงได้พยายามติดตามสืบหาข้อมูลแต่ไม่พบหลักฐานใดๆมีข้อเท็จจริงที่นางสาวมาลีกล่าวอ้างต่อไปว่าจนกระทั่งเมื่อวันที่24 ตุลาคม 2556นางสาวมาลีไปตรวจสอบฐานข้อมูลทะเบียนครอบครัวที่สำนักงานเขตดุสิตซึ่งมีระบบทะเบียนครอบครัวเป็นระบบคอมพิวเตอร์แล้วนางสาวมาลีจึงพบว่านายปรีชาจำเลยได้จดทะเบียนสมรสกับนางสาวแอนเมื่อวันที่17 พฤศจิกายน 2529เป็นเวลานานกว่า27 ปีแล้วข้อที่14ตามข้อเท็จจริงที่นางสาวมาลีโจทก์นำสืบแสดงว่าก่อนเข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่5 พฤษภาคม 2555ได้มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทำให้นางสาวมาลีโจทก์เกิดความสงสัยว่านายปรีชาจำเลยพูดโกหกดังนั้นถ้าหากนางสาวมาลีโจทก์รู้มาก่อนว่านายปรีชาจำเลยยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าเหตุการณ์ดังกล่าวน่าจะทำให้นางสาวมาลีโจทก์ต้องพยายามติดตามสอบถามนางสาวแอนมีเก่าของนายปรีชาจำเลยหรือติดตามสอบถามนางสาวสมศรีและเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆเพื่อให้ได้ความจริงหรือนางสาวมาลีโจทก์ก็อาจจะโต้แย้งนายปรีชาไปว่าถ้าหากนายปรีชาได้จดทะเบียนหย่าแล้วก็ขอให้นายปรีชาจำเลยเอาใบสำคัญการหย่ามาแสดงให้ดูเพื่อจะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานแต่ไม่ปรากฏว่านางสาวมาลีโจทก์ได้กระทำการอย่างที่ว่าดังกล่าวแต่อย่างใดศาลจึงเห็นเป็นพิรุธนอกจากนั้นนางสาวมาลีโจทก์ยังเบิกความตอบทนายความของนายปรีชาจำเลย
โดยนางสาวมาลีโจทย์ตอบว่านางสาวมาลีกับนายปรีชาไม่เคยอยู่บ้านทาวน์เฮาส์เดียวกัน ข้อที่ 15ในส่วนที่นายปรีชาจำเลยเบิกความต่อศาลว่านายปรีชาจำเลยได้ทะเลาะกับนางสาวมาลีโจทย์อย่างรุนแรงเป็นเหตุให้โจทย์ไล่จำเลยออกจากบ้านทาวน์เฮาส์ที่พักอาศัยด้วยกันโดยขัดขวางไม่ให้นายปรีชากลับเข้าไปในบ้านและที่นายปรีชาจำเลยเบิกความตอบทนายความของนางสาวมาลีโจทย์ถามเกี่ยวกับบ้านนายปรีชาจำเลยก็เบิกความว่าเป็นทาวน์เฮาส์ที่นายปรีชาจำเลยได้ซื้อและให้นางสาวมาลีอยู่อาศัยและจำเลยถือว่าเป็นเรือนหอที่จะได้อยู่อาศัยร่วมกันศาลจึงเห็นว่าภายหลังจากที่ได้จัดพิธีแต่งงานในวันที่ 5 พฤษภาคม 2555 แล้วนายปรีชาจำเลยก็ยังได้อยู่ทาวน์เฮาส์ด้วยกันกับนางสาวมาลีโจทย์จนกระทั่งเมื่อมีการฉลองสมรสพระราชทานเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2555 หลังจากนั้นนายปรีชาก็ไม่สามารถเข้าไปอยู่ในทาวน์เฮาส์ได้อีกต่อไปข้อที่ 16ศาลเห็นว่าถึงแม้ว่านายปรีชาจำเลยจะไม่ได้อยู่ทาวน์เฮาส์ด้วยกันกับนางสาวมาลีโจทย์หลังจากงานฉลองสมรสพระราชทานแล้วแต่นายปรีชาจำเลยก็ยังประสงค์ที่จะให้บุตรทั้งสองของนางสาวมาลีได้รับสวัสดิการของนายปรีชาจำเลยซึ่งรับราชการทหารแต่นางสาวมาลีโจทย์กลับบอกกับนายปรีชาจำเลยว่าไม่ต้องการที่จะจดทะเบียนสมรสเนื่องจากจะต้องเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่นางสาวมาลีโจทย์จะหาได้ในภายหน้าข้อที่ 17ดังนั้นถ้าหากเป็นจริงตามที่นางสาวมาลีโจทย์อ้างว่านางสาวมาลีเพิ่งรู้ความจริงว่านายปรีชายังไม่ได้จดทะเบียนหย่าเมื่อได้เข้าพิธีแต่งงานกับนายปรีชาจำเลยแล้วเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2555 นั้นศาลจึงเห็นว่านางสาวมาลีโจทย์น่าจะได้อยู่กินฉันสามีภริยากับนายปรีชาจำเลยมาก่อนเข้าพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2555 แล้วไม่ใช่มารู้ความจริงภายหลังจากเข้าพิธีแต่งงานตามที่นางสาวมาลีโจทย์กล่าวอ้างคือรู้ความจริงก่อนแต่งไม่ใช่มารู้ความจริงหลังแต่งตามพฤติการที่นางสาวมาลีอ้างว่านางสาวมาลีกับนายปรีชาไม่ได้อยู่ร่วมกันหลังจากวันที่จัดงานฉลองสมรสเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2555 จึงเป็นพิรุธอีกอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่านางสาวมาลีรู้อยู่แล้วว่านายปรีชาจำเลยยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าแต่พอมีเรื่องขัดแย้งกันจึงเป็นเหตุที่ทำให้นางสาวมาลีไม่ประสงค์จะอยู่กินฉันสามีภริยากับนายปรีชาอีกต่อไปและนางสาวมาลีโจทย์ก็ยกมาเป็นเหตุยื่นฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ศาลจึงเห็นว่าพยานหลักฐานของนายปรีชาจำเลยมีน้ำหนักให้รับฟังมากกว่าพยานหลักฐานของนางสาวมาลีโจทย์ข้อที่ 18ข้อเท็จจริงจึงรับฟังได้ว่านายปรีชาจำเลยไม่ได้หลอกลวงนางสาวมาลีโจทย์ให้แต่งงานกับนายปรีชาจำเลยศาลฎีกาโดยมติประชุมใหญ่เห็นว่าการแต่งงานโดยนายปรีชาจำเลยขอสมรสพระราชทานและจัดงานฉลองสมรสเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2555 นั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากนางสาวมาลีโจทย์ไม่ยินยอมเข้ารับพระราชทานสมรสด้วยเมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่านายปรีชาจำเลยไม่ได้หลอกลวงนางสาวมาลีโจทย์ให้แต่งงานด้วยแสดงว่านางสาวมาลีโจทย์สมัครใจยินยอมแต่งงานกับนายปรีชาจำเลยเมื่อการแต่งงานโดยนายปรีชาจำเลยได้ขอสมรสพระราชทานและจัดงานฉลองสมรสจึงเกิดจากความสมัครใจของนางสาวมาลีโจทย์เองกรณีเป็นการที่นางสาวมาลีโจทย์ยอมรับผลเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแก่ตนเองตามกฎหมายจึงถือไม่ได้ว่านางสาวมาลีโจทย์ได้รับความเสียหายนางสาวมาลีโจทย์จึงฟ้องนายปรีชาจำเลยให้รับผิดชำระค่าเสียหายแก่นางสาวมาลีโจทย์ไม่ได้เพราะนายปรีชาจำเลยไม่ได้กระทำละเมิดต่อโจทย์และนายปรีชาจำเลยก็ไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่นางสาวมาลีโจทย์ที่ศาลล่างทั้งสองพิพากษามานั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยฎีกาของนายปรีชาจำเลยฟังขึ้นพิพากษากลับให้ยกฟ้องค่าราชธรรมเนียมทั้ง3ศาลให้เป็นพับสรุปคือนายปรีชาจำเลยชนะคดีในที่สุดเรื่องนี้คงจะโทษว่าเป็นความผิดของนายปรีชาก็คงลำบากเพราะนายปรีชากับนางสาวแอนได้เลิกร้างกันไปนานถึง27 ปีแล้วและนายปรีชาก็ได้ทุ่มเทความรักและทรัพย์สินให้แก่นางสาวมาลีเป็นจำนวนมากก็คงเพราะต้องการอยู่กินร่วมกันไปจนตลอดชีวิตแต่แล้วชีวิตคู่ก็ไม่เป็นไปตามคาดหวังเรื่องนี้คงเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายเพื่อนๆฟังจบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นายไอขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับอ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2830/2563 หมายเหตุตัวละครในเรื่องนี้เป็นตัวละครที่นายไอสมมุติขึ้นเองครับ
และเป็นสถานการณ์สมมุติ เช่นเดียวกัน โดยพฤติการแห่งคดีเป็นการเดินเรื่องตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา คลิปต่อไป นายไอจะมาเล่าซีรีส์ในเรื่องอะไร โปรดติดตามนะครับ หากเพื่อนๆสนใจตัวบทกฎหมาย และคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อ ที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมาย และคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อ มาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้ว สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ ก่อนจากกัน โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ปิด แฟ้ม